นี่คือสถานที่ที่ไว้ใช้ขังทาสที่โหดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกปราสาทเคปโคดประเทศกานา was once the largest slave trading center in West Africa. The most barbaric of all trades. ข้างล่างเนี่ยคือที่โดนขังของคนแอฟริกาแล้วเวลาคนขาวเนี่ยเขาจะไปเหมือนแบบไปโบสถ์อ่ะเขาก็จะผ่านร่องนี้แล้วเขาก็จะเหมือนมาดูจากอิสรภาพสู่การจองจำที่ไม่เห็นแม้แต่แสงสว่างจะอยู่กัน150 คนอ่ะห้องแคบๆและความอับชื้นกับสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวโหดร้ายและความทรมานให้นึกภาพว่าเมื่อก่อนอ่ะมันคืออ้วกคนมันคืออุจจาระมันคือฉี่สถานที่ที่แสนหดหู่กับแสงความหวังอันริบหรี่และประตูสู่โลกใหม่ที่เมื่อผ่านออกไปจะไม่มีโอกาสได้กลับมาน้ำตาจะไหลเลยเหรอถึงว่ะเรื่องราวของการค้าทาสที่นี่จะเริ่มต้นได้ยังไงและการรอความหวังจะจบลงที่ตรงไหนมาหาคำตอบไปด้วยกันกับสำรวจคุกใต้ดินขังทาสที่โหดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแอฟริกาตะวันตกกานาโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปปราสาทเคปโคดนะก็เดี๋ยวเราก็จะไปจุดท่าเรือประมงแล้วกันก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของคนริมชายฝั่งทะเลกันบ้างนะคะจากคลิปที่แล้วที่เห็นแต่ตลาดขายผักขายผลไม้หรือตลาดในเมืองใหญ่ใช่ไหมก็เดี๋ยววันนี้จะดูตลาดริมทะเลกันบ้างว่าเป็นยังไงนะคะก่อนที่เราจะไปดูปราสาทเคปโคดนะในตอนช่วงบ่ายโอเคปะเดินทางไปเรียนรู้เรื่องราวของคนชายฝั่งกันดีกว่าไปครับผมโอ้โหออกมาแล้วกลิ่นปลาเค็มนี่หึงมากตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดค้าขายอาหารซีฟู้ดมากมายเขาแบกเป็นแบบถังปลาซาดีนเหรอไม่รู้ว่าปลาตัวจิ๋วๆอ่ะแบกกันเต็มเลยนะดูดิโหนี่คือเขาเขียวเมื่อกี้คือถังปลาทั้งหมดเลยนะสุดยอดมากเริ่มเห็นเรือประมงค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเรือประมงเต็มเลยอ่ะVery crowded. Yes. Elmina is the biggest fishing community of the people from Elmina. You know, is the salt mining and fishing. You can see that the fisher folks, they go onto the sea. Some have traveled maybe yesterday. นี่ไงที่เราบอกก็คือปลาที่มาวันนี้บางอันเนี่ยก็คือแบบเพิ่งไปตกมาเมื่อวาน Some have gone this dawn. They are not yet back. And some also travel like a week. It is only in this community that they do the semi-industrial vessel. The semi-industrial vessel. Those big ones. They can go like 1 week, 2 weeks. Do they have a name? Because I can see they have like a Lala 23 Okay. 16 Okay. Now, it's not everybody that has the means to get the boat. Because these boats are very expensive. very expensive. Yeah, those ones, the semi-industrial one, you can make it up to $15,000. 15,000 เหรียญ 15,000 Dollars. ดอลลาร์ ดอลลาร์ประมาณ 500,000 บาท เรือเนี่ยนะ500,000 บาทเลยนะ ใช่ แพงมาก เรือแพง Also be getting this one like $10,000 or $12,000. อ๋อ10,000 เหรียญนะคะลำเล็กๆนี้โอ้ยแพงมาก Yes, it's not everybody that has that kind of money. ก็คือไม่ใช่ทุกคนที่จะมีได้อะ So ในพื้นที่ตรงนี้ sometimes Ghanaians, they are religious people. And all the time, everything that they do, they always want to add God, the supreme God. Now we believe that there is God. Always it is the God that is taking care of us. So everything that they do it not forgetting God, that God is the one. นี่คือบทในไบเบิล Yes. on the Bible Yes, so on the Bible. So you can see Exodus. is a title in the It's Bible the chapters in the เขาเรียก Bible. chapter เวลา
กาน่าเนี่ยเขานับถือศาสนาคริสต์ 80% ใช่เรือมันแพงมากคือมันไม่สามารถใครจะมีก็ได้เพราะฉะนั้นนะเขาก็จะแบบขอแบบพระเจ้าแบบเฮ้ยช่วยดูแลเราหรือว่าเวลา when they go to fishing they pray to God Yeah, they pray before everything that we do. ก็คือแบบเวลาแบบ ask for God's guidance ก็คือเวลาออกเรือก็ขอให้ได้ปลา that as I'm ดี going, I should come back safely. ๆปลอดภัยด้วย Yes. So now I was telling you that it's not everybody that can afford the boat. So what happened is that you can see that all the boat with their distinguished flags. Either the owner of that boat, maybe it's not here. Now, when you buy, because that person abroad is working, he has the money, so he buys the boat and they give it to a fisher folk. โอเค Now the fisher folk will take you to the sea. When you bring the yield, the fish, they will divide it into three. One part for the owner of the boat, and one for the boat for maintenance. อ๋อคือแบบว่า3ส่วน And the third one goes to the fisher folk. ส่วนอันที่3เนี่ยก็ให้กับคนที่ประมงตกปลาชาวประมงบนเรือ Yeah. So that's an and fishing is being done with the band on Tuesday. So on Tuesday, when you come here, no one is here. They don't go on the sea. เหมือนที่เราอ่านมาวันอังคารเหมือนเขาเป็นวันที่แบบว่างดในการประมงเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยเมื่อก่อนนะปลาที่แถบๆเนี่ยมันเยอะมาก แต่เขาทำการประมงค่อนข้างที่จะเยอะมากปลามันก็เลยน้อยลงเขาก็เลยอยากจะให้หยุดวันหนึ่งเพื่อเป็นการแบบอนุรักษ์นู่นนี่นั่นด้วย เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันมีที่บอกมันเป็นปัญหา overfishing นะคือปลาเยอะไปอะไรเงี้ยก็คือทุกคนที่ตกที่เนี่ยต้องมีใบอนุญาตด้วย ใช่เพราะว่าประมงมันเยอะมากๆจริงๆแล้วปลามันน้อยลงเยอะมากๆอะไรเงี้ย แล้วพูดถึงค่าของชีพตรงเนี้ยมันถือว่าทำเงินเยอะมากนะ หมื่นเหรียญต่อเดือน เหรียญก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ350,000 350,000 ต่อลำต่อเดือน ใช่ ซึ่งถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ ก็แบบมา3,000ที่เราบอกไปก็คือค่าซ่อมเรือค่าให้เจ้าของเรือค่าให้คนประมงอะไรประมาณนั้น In a community like this, you can see how busy the women are. You can see busy how they are. And this is in a community like this, women are the fish mongers. ชิมมอง So เกอ you ร์ก็คือ can คน see ค้าปลา you can see that they are working on the fish. Yes, so later on they'll go and either smoke it, dry it, or fry it. So these are the methods they normally use. We will see after this Yes, you can see that most of the boats we have like a box. collect the fish Yes, it's filled with ice. โอ้ก็คือข้าง So ในมัน that น่า when ใส่ they get น้ำ the แข็ง fish, they can just put it on so that the fish will not Keep get it fresh. to keep it fresh before they bring it. นี่ไงน้ำแข็ง ใช่ You can see. อ๋อไงเขาใส่น้ำแข็งลงไปเนี่ยเขาแบ่งน้ำแข็งกันเห็นไหมทุกคนเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้พี่กันนะคะจะพาเราไปดูการทำเรือเนาะแล้วก็การที่เขาเก็บรักษาปลาเวลาเขาออกส่งขายอะไรประมาณนี้ว่าเขาทำกันยังไงก็มีอ้วนโอ้ยมีให้เช่าหลังนี้ให้เช่านะฟอเรนรู้สึกแปลกใหม่มากก็เห็นเรือแล้วทุกคนใหญ่มาก นี่กันเรือโนอาห์ เฮ้ยใหญ่มากนี่โอ้ So in the whole of West Africa, it is only this community that do the semi-industrial boats. This is the one that they floating on the water Yes. but I think it's very small but the real thing is very big It is very big, but when it's on the water, you know, those are the one. No, come and see. Those are the small one. But this one that I was telling you that it can cost up to $15,000 or $16,000. คือเรือที่เขาขายกัน 500,000-600,000 เหรียญเนาะ So in West Africa, it is only in Elmina here that they do this type of boat. In West Africa only Amina here เหรอ Yes, the Elmina does the semi-industrial โอ้โห boat. เขาทำมาจากไม้ทั้งลำเลยเนาะไม้แบบไม้หมดเลยอ่ะ Have you seen it? That is what is on the water there. น้องคนนี้ใหญ่ๆเนี่ยก็คือ that one the green one Yeah. it's not look big at all Yeah, because here is on top of something and they are doing it. But when they get to the sea, then it becomes so small. So this what you are seeing here, that is what is on the water. อ๋อก็คือน้องลำบ้อมๆเนี้ยก็คือเหมือนอยู่ในน้ำก็จะเหลือกำแค่นี้ครบ
วงจรจริงๆทำเรือก็ทำกันตรงนี้เลยเขาบอกว่าแบบเป็นคอมมูนิตี้ประมงที่ใหญ่มากๆในกาหน้าแล้วนะคะแล้วก็เรือลำนี้ที่เขาสร้างก็คือมีที่เดียวในแอฟริกาตะวันตกด้วยเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ย่างปลาทอดปลาตากปลานะคะก็คือเวลาเขาส่งออกคนซื้อคอน sumer หรือลูกค้าอยากได้แบบไหนอยากได้ปลาตากแห้งเท่าไหนย่างเท่าไหนอะไรเงี้ยสโมกอะไรยังไงก็จะเป็นจุดที่เขาเอาขึ้นมาไม่ได้ขายสุดอย่างเดียวส่งออกด้วยเลยไปต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นก็สามารถนำปลาเนี่ยมาทำได้มันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของการถนอมอาหารอ่ะก็คือแต่ก่อนอาจจะตู้เย็นอาจจะไม่ได้แพร่หลายมากในที่นี้เนาะก็ใช้วิธีการสโมกหลบควันหรือว่าการหมักเกลือดองเกลือต่างๆเพื่อให้ปลาเอาไปในเวลานานๆนี่ก็จะเป็นย่านของเตานะคะที่เขาจะสโมกกันก็คือเอาปลาเนี่ยมาไว้แล้วเขาก็จะเผาแล้วก็สโมกปลาก็นำส่งขายเนาะก็จะเห็นเป็นกองฟืนตรงนี้โอเคแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่มุมสูงของท่าเรือประมงปลาที่สร้างเรือไปตกปลาและที่เผาปลาทำทุกอย่างจบที่นี่ เกี่ยวกับปลาเรียกว่ารับจบทุกโปรเซสมันแบบเห็นหลายอย่างมากในที่เดียวกันแต่ว่านี่ข้างหลังเรานี้นี่คืออัลมินาแคสโซปราสาทอัลมินาเป็นอาคารของคนยุโรปอาคารแรกในซับซาฮาราแอฟริกาก็คือใต้ทะเลทรายซาฮารา So among all the castles that we have on the continent, this is the oldest, the biggest and the largest European building. So it was actually captured by the Dutch 1637. The Portuguese were here for 153 years. The Dutch were here for 235 years. And the British, because they were in the Cape Coast, they were here. They also brought, this place became the police school and their second residence. So the British were here for 87 years. And we gained our independence in 1957. เราก็ได้อิสรภาพในปี 1957 นะฮะ And we took over. แล้วเราก็ยึดกลับไป took over เลย ปราสาทตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีปราสาทอ่ะเป็นป้อมปราการหลายที่มากตรงชายฝั่งแถบแอฟริกาตะวันตกเนาะแต่ว่าจะมี3ปราสาทเท่านั้นที่มันถูกปรับเปลี่ยนให้มาเป็นที่ขังทาสซึ่งอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในนั้นและอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือที่เราจะไปในบ่ายวันนี้ When the Dutch captured the castle from the Portuguese, they were also scared that another country can also capture it from there. So they built then another one for Jago to be the watchtower over the สร้างอีกอันนึงเพื่อมาดูสังเกตการณ์นี่ In 1872, the Dutch swapped their property with the British. The Dutch left Gold Coast and went to Java, Indonesia, and the British actually sat their administration here. So that's when it became a Gold Coast. That's why Ghana was formerly called Gold Coast. เขาก็เลยกลายเป็นว่าอดีตเนี่ยกาหน้าเนี่ยเคยถูกเรียกว่าโกลโคสหลายคนก็ต้องการจะมายึดครองพื้นตรงนี้เพื่อที่จะทำเหมืองทอง And as it stands now, Ghana is the first country that export gold in Africa. ก็เหมือนที่เราดูนั่นไงมาดามเหมืองทองอ่ะในยูทูบเขาก็อยู่กาหน้ามาทำเหมืองทองที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยเขาดังเรื่องทองมากก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนยุโรปเนี่ยมาพยายามจะยึดพื้นที่ตรงนี้เยอะมากเพราะว่ามันมีแบบมูลค่าสูงมากเรื่องของทองนะคะทุกคน และเราก็เดินทางมาถึงปราสาท
เคปโคด ตื่นอย่างเนี้ย หลับมาเป็นว่าสุดท้ายนะคะ เราก็มาถึงจุดที่เราอยากจะมามากที่สุดของวันนี้ละแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะ เราจะต้องแบบเกิดสักนิดนึงก่อนว่าแบบเฮ้ยจุดเริ่มต้นของแบบเรื่องราวของการค้าทาสของแอฟริกาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะเพราะว่าเหมือนตอนเช้าเราก็บอกไปแล้วว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะมันมีมาตั้งนานแล้วนะมันมีมาตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมียอียิปต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าจุดจริงๆที่เป็นยุคเริ่มต้นของแบบฝั่งแอฟริกาเนี่ยอาจจะต้องเล่าในยุคสมัยสงครามครูเสดจะแบบว่าเกินจะได้ไปดูทีเดียวแล้วก็จะได้แบบเข้าใจด้วยกันจริงๆอ่ะตั้งแต่สงครามครูเสดก็คือสมัยที่ยุโรปเนี่ยทะเลาะกันกับมุสลิมใช่ไหมชาวมุสลิมอะไรเงี้ยแล้วสมัยนั้นอ่ะเขาก็เลยได้ทาสเป็นชาวมุสลิมมาแล้วก็ได้พื้นที่เก็บภาษีทาสด้วยนะก็คือได้ทาสมุสลิมมาทีเนี้ยเขาก็ขยายพื้นที่ทำนู่นทำนี่โดยมีแรงงานแล้วล่ะแต่ทีเนี้ยพอเขาขยายเนี่ยพื้นที่มันก็เยอะมากจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่พอแรงงานมันไม่พอเขาก็เลยต้องการที่อยากจะมีเพิ่มก็เลยไปจับกลุ่มหนึ่งมาที่ชื่อว่าชาวสลาฟก็เลยเป็นที่มาของ slave ภาษาอังกฤษในปัจจุบันจับกลุ่มชาวสลาฟเสร็จปุ๊บเขาก็ให้ไปปลูกอ้อยทำนู่นทำนี่แล้วก็ขยายพื้นที่ไปอีกพอขยายพื้นที่เสร็จปุ๊บในช่วงที่จบสงครามครูเสดชาวเติร์กขึ้นมายึดครองพื้นที่เขาก็เลยแบบไม่มีอะไรละพื้นที่ก็เหมือนแบบโดนยึดไปหมดแล้วทาสก็โดนยึดไปด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยไปเห็นจุดหนึ่งว่าเราไปทำตรงนี้ดีกว่าทางตอนใต้ของโปรตุเกสไปทำเกษตรตรงเนี้ยมันน่าจะไปปลูกอ้อยได้นะอะไรอย่างนี้แต่ว่าทาสเราก็โดนยึดไปแล้วนู่นนี่นั่นเอาใครดีต้องไปหาคนแถวนั้นใกล้ๆกับโปรตุเกสถ้ามองแบบแผนที่ข้างล่างนั่นก็คือทวีปแอฟริกานั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มค้าทาสที่แอฟริกาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานั่นเองนั่นแหละค่ะทุกคนพอมันเป็นยุคเริ่มของมีการแบบว่าค้าทาสของชาวแอฟริกาใช่ไหมชาวยุโรปเนี่ยก็เข้าสู่ยุคที่เขาเรียกว่าศิลปะวิทยาการก็คือช่วงเรเนซองส์ก็คือแบบเริ่มแบบพัฒนานู่นนี่นั่นเริ่มมีการขยับขยายพื้นที่ก็เลยต้องแบบว่าเอาแบบแรงงานเข้ามาอีกเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้แหละแถวบริเวณแถบชายฝั่งเนี่ยเขาก็จับชาติเนี่ยชาวแอฟริกาจับมาแล้วก็ไปแบบแลกเปลี่ยนกับยุโรปทีนี้มันก็ไม่พอก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเอาเยอะอีกอะไรเงี้ยพอพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยพื้นที่มันเริ่มเต็มละคือเราขยายจนแบบเต็มยุโรปแล้วว่าพื้นที่มันไม่สามารถขยายได้โปรตุเกสกับสเปนก็เลยทำไมคะออกเดินเรือเป็นช่วงที่ตามหาโลกใหม่ที่เขาบอกว่าฉันจะไปตามหาอินเดียกันก็เลยไปเจอทวีปอเมริกาซึ่งก็คือคริสโตเฟอร์โคลัมบัสก็คือในช่วงที่เขาล่องเรือหาพื้นที่หาโลกใหม่นั่นแหละแล้วพอเขาอยู่ทวีปอเมริกาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยได้พื้นที่มาแล้วไงเขาต้องการแรงงานเพิ่มอีกต้องการจะแบบว่าปลูกอ้อยเพิ่มอีกอะไรเงี้ยแรงงานก็ไม่พออีกก็เลยต้องการแรงงานแอฟริกามากขึ้นก็เลยมีการจับมากขึ้นจ้างเขาเรียกว่าอะไรslave hunter คนที่ล่าเขาเรียกว่าล่าทาสเลยก็คือจับมาขายทำการค้าขายอะไรเงี้ยตรงจุดเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยแหละยุคนั้นเนี่ยเขาจะจับทาสแถวขอบทะเลก่อนจับมาแล้วก็นำร่องเรือไปขายที่ทวีปอเมริกาทีนี้จับไปจับมาทาสเริ่มหมดทำยังไงก็จะต้องจับคนในเมืองมากขึ้นลึกมากขึ้นแล้วก็ลากมาดึงมามัดที่ต้นไม้บ้างหรือแบบว่าขังบ้างแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมาขังที่ปราสาทแห่งนี้นั่นแหละ Cape Coast Castle นะซึ่งความเป็นอยู่ของตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ย่ำแย่มากๆเดี๋ยวพาทุกคนไปดูจะเป็นยังไงก็ไปดูกัน Male Slave Dungeon So this is where the males were kept. Both the males and the females were kept separately. So the males were kept separately here, and the females were kept separately. So the tour will permit us to go everywhere that we have to see here in the castle. Now, please let's begin with our walking tour here in the male slave dungeon. But it's a little bit dark, and the floor is slippery. Now let's be mindful of our steps. 4 steps, we descend down. Let's try and use the middle or lean on the left side of the wall. Right, so let's begin with the walking. Male Slave Dungeon นะคะก็คือเป็นที่กักขังทาสผู้ชายเนาะมืดมากนี่คือเขาใส่ไฟมาแล้วนะติดไฟในสมัยนี้ให้เราสามารถเดินดูได้ง่ายๆนะ Alright, so this is the male slave dungeon. The male slave dungeon contains 5 chambers. 5 rooms. 5 room, okay. Yes, so all this place was for the men only. The males here. ผู้ชายเท่านั้น
Now, each chamber of the male slave granges contain 150 to 200 men. ซึ่งทุกคนดูนี่คือหนึ่งห้องแต่อยู่กัน150 คนอะ คือเยอะมากนะเรา เยอะมาก ปัญหาที่ตามมาของการที่อยู่ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Alright, so we off the lights here to show you some. That was the condition here in the male ปิด slave. ไฟเพื่อให้เราเห็นว่ามันมืดแค่ไหน ตกใจ So that was the condition here. And the male slave granges. No lights was here. This place was total dark. Even the morning time is cannot see any light คือตอนนี้หัวสว่างก็ไม่เห็นอะ You see the 3 holes there? That's their only source of light and ventilation. Their only source of light and ventilation. So this is where they sleep. This is the original floor. So there's a Gaza there that connects from this side here, first chamber to the last chamber. This is where they urinate and defecate. So when it rains, the water comes through this hole and wash it down there. But if it doesn't rain, they stay here with their urine, their feces, their food particles, their vomits, everything here. เราเห็นไหม ก็ต้องนึกภาพนะว่า 200 คนที่อัดแน่นตรงเนี้ยปัญหาที่ตามมาก็คือโรคติดต่ออการอึการฉี่ทุกอย่างการอ้วกทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะก็คือมันก็มีคนหลายๆคนที่เสียชีวิตจากการขังตรงนี้แล้ว แค่ขังก็โหดแล้ว ใช่ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเหมือนหนึ่งแชมเบอร์เนาะที่เราบอกว่าอยู่กันทีละ150สำหรับห้องมันห้องเมื่อกี้แต่ว่าเขาจะแบ่งเป็นแต่ละห้อง So this is the third chamber. third chamber And ห้องที่ on สาม top of the third chamber was a church. อ๋อ this on top is a church อ๋อเป็นโบสถ์ข้างบน And this church was only for the whites. อ๋อแต่ข้างบนเนี่ยสำหรับคนขาวเท่านั้นข้างล่างเนี่ยคือที่โดนขังของคนแอฟริกาแล้วเวลาคนขาวเนี่ยเขาจะไปเหมือนแบบไปโบสถ์อ่ะเขาก็จะผ่านร่องนี้แล้วเขาก็จะเหมือนมาดูคนโดนขังก็จะร้องไห้ทรมานกดหูอะไรเงี้ยเหมือนจะเป็นนรกแล้วที่เขาอยู่ข้างบนอ่ะคือสวรรค์อะไรประมาณนั้นแล้วก็เขาบอกว่าที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยให้นึกภาพว่าเมื่อก่อนอ่ะมันคืออ้วกคนมันคืออุจจาระมันคือฉี่มันคือน้ำตามันคือเลือดมันคืออะไรเงี้ยของคนสมัยนั้นจริงๆแล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องที่5ที่จะเป็นห้องที่สว่างที่สุดในที่ขังนี้นะ So this is where the weak ones are kept. So when they die, they throw them in the small room there. And then the strong ones will pass through here. So this is where they pass through. The moment you walk through this door or this tunnel, you will end up at the door of no return. Then they will board the ship and then straight to the Caribbean. คนลุกอีกแล้วอ่ะก็คือเขาบอกว่าเมื่อคุณเข้าไปในอุโมงค์เนี้ยคุณก็จะผ่านประตูที่ไม่มีวันหวนกลับมา จุดที่ลำลึกถึงเลยก็จะเป็นคนที่กลับมาตรงจุดนี้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นญาติหรือใครหลายๆ100 ปีผ่านมาแล้วอะไรเขาก็มาวาง And then เอา we ไว้ have a picture of the shackles here. That they used to chain their leg, chain their arms. เป็นเหมือน มัดคอมัดข้อมัดมือเป็นโซ่คอมืออะไรเงี้ยโอ้เขาบอกว่ามันเป็นห้องที่สว่างที่สุดของในที่ขังนี้ เพราะว่ามันคือห้องที่คัดเลือกคนในการที่จะนำไปเทรดที่อเมริกาเนาะก็ จะ คือ มีค ห้อน ง ที่ เนี้ย แข็งแรงกับคนที่อ่อนแอ ใช่ เนอะ เขาก็จะคัดคนที่แข็งแรงให้ผ่านอุโมงค์นี้ไปเพื่อที่จะขึ้นเรือเดินทางไปผ่านประตูที่ไม่มีทางหวนกลับมา no return แล้วก็ส่วนคนที่ไม่แข็งแรงจากการที่อยู่ในที่มืดนานเกินไปตาบอดป่วยอะไรเงี้ยเขาก็จะจับโยนไว้ในห้องนั้นนะคะแล้วก็รอให้เขาตายแล้วเขาก็จะโยนคนที่เสียชีวิตเนี่ยลงน้ำที่อยู่ข้างหน้าตรงปราสาทนี้ ใช่ นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นเหมือนพิธีโบราณแบบว่าศาสนาดั้งเดิมของชาวกาหน้าก่อนที่คนอังกฤษจะเข้ามาแล้วกลายเป็นคริสเตียนเนาะอันนี้ก็จะเป็นของดั้งเดิมที่เขาเอามาสร้างใหม่แล้วที่อุโมงค์เนี่ยเขาปิดลงก็คือไม่ให้ใครผ่านแล้วอะไรอย่างนี้มันก็จะเห็นที่เขามาบำลึกกัน อันเนี้ยที่เราเข้ามาประมาณ30 คนอ่ะก็แน่นแล้วนะยืนกันยังไงแบบแค่200 คนนี่คือแบบเบียดกันสุดเลย แทบจะนอนไม่ได้เลยมั้งแล้วก็คือต้องอยู่อย่างเงี้ย2 อาทิตย์ถึง 3 เดือนซึ่งไม่รู้ว่าใครมาเราจะได้อยู่กี่นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ คือมันอยู่ที่ว่าคนที่เป็นเจ้าของทาสเป็นใครด้วย คือพอได้ทาสมาแล้วใช่ไหมเขาจะเอาเหล็กร้อนๆอ่ะตีตาทาสปึ้งเข้าไปแบบตรงผิวหนังอ่ะว่าแบบเหมือนเป็นแบรนด์เป็นแบบสัญลักษณ์ของตระกูลนั้นๆอะไรเงี้ย ว่าแบบไอ้คนเนี้ยที่โดนขังอยู่อ่ะเป็นของใครแล้วพอเรือมาปุ๊บเขาก็จะคัดแยกตระกูลคนนั้นๆอ่ะออกมาแล้วก็คัดคนที่แข็งแรงนำไปขายที่อเมริกาโอ้ขนาดแบบโดนตราก็คือยังต้องใช้เหล็กร้อนๆเลยเนาะเหมือนเขาเป็นสินค้า ใช่
บามาเหรอโอบามา คืออะไรอ่ะ The plaque was universe อะไรน่ะ you violet แปลว่าอะไรอ่ะ by What is this โอบามาบอสเนี่ยคือตระกูลของแฟนของโอบามานะคือมิเชลโอบามาเนี่ยเขาก็เคยมาอยู่ที่นี่ บารักโอบามา อืม เขาคือประธานาธิบดีของอเมริกาอดีตเขาและภรรยาเขาอะก็คือตระกูลเขาอะก็เคยโดนจับล่องเรือมาจากที่นี่อุ้ยคนลุก อุ้ยคนลุกอันนี้ไง เขาก็มาเยี่ยมที่นี่ อ๋อ ในวันนี้ 2009 คือคนหลาย ๆ คนที่อยู่อเมริกาก็อาจจะมีประวัติจากที่นี่แหละเหมือนกันมาเยือนที่เนี่ยก็เหมือนล้ำลึกถึงญาติล้ำลึกถึงคนตระกูลต้นตระกูลของเขาที่เคย จับมา โดนจับมาก่อน ไปอยู่นู่น เออ อุ้ย อันนี้คือแบบ สุดยอด คนลุกนะ คนลุกนะ I have another one here. Let's come. มีอีกด้านหนึ่งดูซิเป็นยังไงบ้าง ก็คือในช่วงที่เขาค้าทาสเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมไทแองเกิลการค้าทาสเนาะก็คือการที่ยุโรปให้ของอะไรบางอย่างมาให้กับ แลก คนที่แบบหาทาสให้เขาอะแลกเสร็จปุ๊บก็จะมีการเอาทาสเนี่ยส่งไปอเมริกาอเมริกาก็จะมีทาสแรงงานทำผลผลิตผลผลิตก็ส่งไปยุโรปก็จะเป็นสามเหลี่ยมนี้ แล้วอันเนี้ยก็เหมือนแบบว่าเป็นข้อความที่ขอโทษที่เขาทำสิ่งนั้นให้กับประเทศนี้ในตอนนั้น อันนี้เขาก็จะเป็นเหมือนเป็นหลุมศพเนาะของหลาย ๆ คนมีสีหลุมด้วยกัน แต่ว่าจะมีหลุมนี้ที่แยกออกมาหลุมหนึ่ง จะเป็นหลุมเดียวที่เป็นคนดำคือตอนเนี้ยเขาชื่อฟิลิปคาคูคนที่ได้ไปเรียนเมืองนอกคนแรกๆนะไปเรียน เห ที่ มื อ อ อน กฟอร์ด เหมือนเขาก็เป็นเหมือน slave trader นั่นแหละ ก็คือคนค้าทาสเป็นอยู่ในนี้เหมือนกันแต่ว่าเขาได้สนิทสนมกับคนขาวเขาก็เลยถูกส่งให้ไปเรียนที่อังกฤษ ใช่แล้วก็จบออกฟอร์ดมากลับมาบ้านก็แบบเอาความรู้ชุดความรู้นะมาแบ่งปันคนที่นี่กลายเป็นบิดาแห่งการศึกษาของที่นี่ จุดเริ่มต้น ก็เลยมีคนมาวางพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ ไปต่อเขารออยู่ตรงนู้นละไปดูน้ำกัน น้ำไม่ถึงยังไงอ๋อมันคือน้ำระบบน้ำเหรอ ซีวอเตอร์ water system อะไรวะเนี่ย ลึกมากเลย มากเลยเนี่ย Don't worry, it's a well. So well But be careful. ล็อกก่อนโอเค It's a well. well Yes. ท่อน้ เป็นเรียกว่าบ่อน้ำ ำบ่อน้ำ So during the days of slavery that was going on here in the castle, the rainwater that would fall here, they store the rainwater here and then use the rainwater to cook and feed the enslaved Africans here. And then use the same water to prepare those that British officers were about to be raped. about to rim Rape them, sleep with them. อ๋อหมายถึงว่าข่มขืน โอ้ เอามาล้างตัวก่อนแล้วค่อยข่มขืน โอ้ตรงมีตรงนู้นด้วยแล้วก็ตรงนู้นอีก2 อันนะคะฝั่งนู้นซึ่งในยุคสมัยนั้นเขาก็จะเอามาให้คนที่โดนขังเนี่ยกินเอามาใช้แล้วก็รวมถึง เอามาล้างตัวคนแบบทาสเพื่อจะข่มขืนเขาต่อด้วยน่ากลัวมากความลึกเขาบอกว่า 17 ฟีตถ้าตีเป็นเซนติเมตรบ้านเราก็ประมาณ 5.1 เมตรความลึกอะ5 เมตรประมา ลึ ณ กมาก ก็เดี๋ยวต่อไปคุณพี่เขาไม่รู้ชื่อเขาเหมือนกันว่าเขาคือใครเขายังไม่บอกชื่อเราเลย นั่นสิ แต่ว่าเขาบอกว่าต่อไปเขาจะพาไปห้องเขาเรียกว่า freedom fighter ที่เป็นห้องของคนที่สู้เพื่ออิสรภาพและได้รับโทษเขาจะพาเราไปดูว่าเขาจะได้รับโทษยังไงสำหรับคนที่แบบสู้ ต่อต้านนะ ต่อต้านอยู่ในที่คุกแห่งนี้นะ By the way what's your name My name is Gloria. Gloria okay nice to meet you Gloria So this is the condemned cell. Now this condemned cell is meant for freedom fighters, those fighting for their lives. If you rebel or revolt against them, you fight the British, they will punish you here. Now this place was not meant to just punish you like that. It is meant for the others to learn, not to repeat the mistakes again. The moment you are a person and then you walk through this room, you are returned back as a skeleton or a dead person. When you go in here, they will suffocate you till death. No food for you, no air, no water for you. This door here is the only original door left to the castle at the moment. This is a pitch pine timber that was imported from England. This door is over more than 300 years, the only original door. These doors were 3. So when all of them rebel, depending on the number, that can be 10, 15 or more the number, they send them in there, close all the 3 doors and wait for everybody to die in that room.
before they send them out and throw them to the sea to serve as a warning to the rest of the enslaved African not to repeat the same mistake. Because if you repeat the same mistake, that will be your fate. So now we don't have the 2 doors anymore. 2 of them have been removed and left with only this one. So you want to go quickly in and then see how the place looks like. That we have 3 short doors, so just bow down your head. โอเคประตูดำคือพอจับแล้วก็รู้สึกว่ามันในสมัยนั้นมันคงแบบไม่ใช่มันเป็นบรรยากาศแบบนี้เท่าไหร่อ่ะเขาคงแบบว่าฉันโดนเข้าไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ Bow. So when they go in, then they close this door. บรรยากาศดูอุ้ย So there's no light. ไม่มีแสงเลยว่ะมืดสนิ โอ ท เค I can feel it now So there was no light here. So imagine if all the 3 doors that I was mentioning about were here. อ๋อมันคือภาษาประตูที่ So 1, ขั้นนี้ 2, ขั้นนู้นแล้วก็ขั้นข้างนอก แปลว่าตรงนี้ก็จะไม่มีแสงด้วยเหมือนกัน yes. So they wait for everybody in this room to die. เพราะว่ามีคนตาย So เย every อะมาก morning they will come through this place, which is blocked now, to see who is dead until all of them die before they throw them out. Alright, so let's go out because of the heat in the room. So let's bow our heads down. อันนี้คือเขาติดไฟเลยนะแต่ของจริงก็คือจะมืดมาก แล้วก็กลิ่นข้างในเนี่ยอับมากมันคือเหม็นอับนิดนึงเนาะน่าจะเป็นด้วยผนังที่มันทำอย่างนี้โดนฝนโดนอะไรมันก็เลยอับแต่ว่าพอคิดจริงๆแล้วว่าน่าจะมีคนเสียชีวิตในห้องเนี้ยแบบเยอะมากๆแล้วมันคือสถานที่จริงเขาไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลยไม่มีป้ายติดไม่มีอะไรคือให้เราสัมผัสเห็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็จะเห็นเขากำลังรำลึกถึงตรงนี้เช่นกันเนาะออกไหมร้อนมากแค่เข้ามาก็เหงื่อแตกแล้วอ่ะกลิ่นมันอับมากมันเหมือนแบบไม่มีอากาศถ่ายเทเลยหายใจไม่ออกเมื่อกี้เข้าไปอึดอัดมากนะคะทุกคนเดี๋ยวต่อไปคุณพี่กรอรี่เขาจะพาเราขึ้นข้างบนกัน โคตรหุยนะที่เนี่ย เต็มไปด้วยเรื่องราวมากๆเลยอ่ะ ใช่ยิ่งถ้าเกิดดูประวัติศาสตร์อเมริกามาผสมกับที่นี่แล้วมันจะแบบมวนๆอยู่ คือไม่อยากคิดเลยว่าสมมติถ้าเป็นเราที่มีเครือญาติมาจากคนที่เนี่ยเราย้อนกลับมาเดินทางมาเยี่ยมเยือนจุดกำเนิดตัวเองอ่ะจะรู้สึกยังไงนะนี่ก็คือทะเลที่บอกนะคะว่าเหตุผลที่เขาใช้ปราสาทนี้ในการไปที่ขังทาสเพราะว่ามันเป็นจุดที่ดีมากที่แบบเขาสามารถนำเรือเข้าท่าเนาะจับทาสเนี่ยขึ้นบนเรือแล้วก็ล่องไปทางอย่างค้าขายได้เลยแล้วข้างหน้านี้นะคะก็คือเป็นทะเลแอตแลนติกนะ Before they become like the place to keep the slave what do they do for this place before No, this place, they built here when they came here during the peak of slavery. So before this place was an abandoned place. They came here purposely for the trade by the British. Now the Portuguese started first in Elmina Castle. We have 3 castles. The first and the oldest castle was built by the Portuguese. It was built in the year 1482. Elmina Castle Yes, ก็คืออันที่เราไปมา second ล่าสุด castle is in Accra, Osu. Accra. We call it Christian Book. It was built in 1661, and this is the smallest and the third castle built by the English. We call it the Cape Coast Castle. So the Portuguese started the trade, but however, the English came here and also joined the trade and built this castle purposely for the trade. So this is a real slave castle. Oh it's a slave castle เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะคะทุกคนว่าเป็นยังไงนะซึ่งที่นี่เขาได้ยูเนสโกด้วยนะ ใช่ แสดงว่ามันต้องเดิมๆมากเลยอะเป็นห้องเจรจาซื้อขายทาสกัน แล้วเขาก็จะเหมือนมีรูปตัวอย่างให้เราดูเขาทำยังไงในยุคสมัยนั้นนะเนาะโซ่ที่เราเห็นข้างในเขาก็จะมัดด้วยข้อเท้ามัดมือมัดคอด้วยเนาะ A female slave dungeon. So this is a female sitting on the floor of the male slave dungeon. But initially, this should be the females, but she's just doing something to portray Example. how the enslaved Africans were held in the male dungeon. This is how they were shackled. อันนี้เขาบอกว่าเป็นเหมือนรอแผลเป็นเนาะที่แบบเขาแบบล่ามไว้แค่4 ชั่วโมงเท่านั้นหลังจากนั้นที่เขาล่ามเนี่ยก็เป็นแผลแบบนี้แต่ว่าลองคิดดูว่าของจริงอ่ะเขาล่ามกันเป็นแบบอาทิตย์เป็นเดือนมันจะต้องหนักขนาดไหนนี่เราก็มาอยู่ในส่วนออฟฟิเซอร์เนาะส่วนแบบที่ทำการของคนยุโรปสมัยนั้นของอังกฤษสมัยนั้น From this
side here, everything you are working on is original for more than 300 years. โอ้โหอันนี้คือออริ This จิ is a นอล man who's 300 house ปี for more than 300. This is the man Queen's Hall. Can we walk inside Yes. So this is the man Queen's Hall. This was the courtroom. อ๋อ นี่แมคคลีนฮอลแล้วก็เป็นวิวแบบทะเลแบบนี้เลยเนาะดูดิ จริงๆมันก็ทำให้นึกถึงการเหยียดเชื้อชาติเหมือนกันนะเพราะว่าคนขาวที่เขาแบบเหยียดคนดำอ่ะเกิดมาจากรากที่แบบว่าเขาเคยทวีตแบบ ancestor เขาเคยทีพวกนั้นเป็นแบบแค่ไม่ใช่มนุษย์ อันนี้คือเรื่องราวของอดีตแหละแต่ว่ามันก็ยังทรงผลถึงปัจจุบันที่เราถีเอามาเรียกร้องกันอยู่ปัจจุบันนะเนาะ แต่ว่ามันก็ลดลงเรื่อยๆนะการเหยียด มันก็ ผิว ลดลงเรื่อย มันส่งผลต่อเรื่องของการศึกษาด้วยนะแบบเราคิดว่าคนพวกนี้นะคือคนโง่อะพวกนี้คือคนที่ไม่มีวันเรียนรู้อะไรได้อะแต่การเวลาก็พิสูจน์มาแล้วว่าพอเวลาผ่านไปอะเขาได้รับโอกาสมากขึ้นอะคนดำได้เข้ามหาลัยเขาก็จะมีความรู้ขึ้นแล้วเขาก็สามารถเป็นคนที่มีการศึกษาแล้วก็พัฒนาประเทศชาติได้เหมือนกัน And this is the communication room. ๆ communication room Communication room where the forts out there, they will protect with the soldiers here. So every day, a soldier will be standing here day and night waiting for a message from the fort on the hill. So when you stand here, they watch through this hole or this window. And when you watch through, you see the fort communicating with the soldiers here. So the soldiers on the fort there, they will detect where the enemy is attacking from. เขาก็จะเห็นแบบพื้นทะเลหมดเลยว่าใครจะเข้ามาหรืออะไรเขาก็จะโบกธงแดงว่าแบบเฮ้ยมีคนเข้ามานะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็จะได้เป็นการเตือนที่นี่ด้วย เพราะว่าช่วงนั้นก็คือช่วงที่แบบพื้นที่ตรงเนี้ยโดนยึดหลายรอบมากว่าจะเป็นสเปนโปรตุเกสดัชหรือแบบอังกฤษอะไรเงี้ยเขาเข้ามาแบบปรับเปลี่ยนท่าเจ้าด้วยกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นพื้นที่ที่หลายๆคนต้องการ The governor's bedroom. Now, this is the living room of the governor. The living room of the governor has 9 windows. This is the living room. It's here with 5 windows. ห้องนอนมี5 บานด้วยกันนี่คือห้องน So อน when we added, it is 14. 14 บาน One person was living here. So you went to the male slave land and you saw that the small room that contained 1,000 enslaved African and this big room with one person. So this is the difference between the white and the blacks here. So one person will live here all by himself. แต่เราก็ว่าเขาพูดถึงหน้าต่างทำไมเนอะ แล้วตรงนี้อากาศดีกว่าเยอะสดชื่นเลยเย็น เย็นลมพัดเขาจะพาเราไปดูโบสถ์นะคะที่อยู่ข้างบนที่ห้องขังผู้ชายที่เราไปมาตอนแรกเนาะอันเนี้ยที่ทุกคนเห็นข้างล่างในห้องขังผู้ชายเนาะที่เขาบอกว่าข้างบนเป็นโบสถ์ของคนขาวก็จะมีห้องที่เขาจะได้ยินเสียงคนร้องไห้ของคนดำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยแหละคือช่องที่เขาจะได้ยินเสียงโหยหวนก็คือเปิดตลอดเวลาก่อนที่จะเข้าไปในโบสถ์มันดูขัดกันมากนะการที่เราจะเข้าไปสงบจิตสงบใจแล้วก็ต้องได้ยินเสียงคนแบบว่าร้องอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือสปายโฮก็คือคอยสอดส่องว่าสถานการณ์เป็นยังไงด้วยหรือเปล่าจะแบบคุยอะไรกันหรือว่าเขาพูดอะไรมาเกิดอะไรขึ้นข้างล่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะเป็นช่องที่เขาจะมาตรวจตาก่อนที่เขาจะเข้าไปโบสถ์ซึ่งประหลาดมากมีตั้งหลายจุดในปราสาท สามารถ เนี้ย ซ่อนตรงไหนก็ได้ สามารถจะเป็นสปายโฮตรงไหนก็ได้อะแต่มันดันมาอยู่ตรงข้างหน้าโบสถ์ด้วย หรื นี่ อ แหละ เขาจะแบบคอนทราสต์ว่าแบบการแบบอีวิลกับพระเจ้า ห อะ รือ ไร ว่า เงี้ย เขาแค่ต้องการให้เวลาร้องเพลงในโบสถ์อะให้คนข้างล่างได้ยินด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราว่าตอนยุคนั้นเขาไม่มีน้ำใจเท่าไหร่ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เราก็ไม่แน่ใจเหตุผลที่เขาเอาไว้ตรงนี้เหมือนกันเนาะอ๋อนี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นปืนใหญ่แล้วก็มีกระสุนอันนี้ So you remember I said we are not going to go through the tunnel, but we will just have a look at how the tunnel looks like. ลึกมากแล้วเขาก็จะเหมือนว่ามีคนเดินผ่านทาสก็จะเดินผ่านตรงเส้นทางนี้เนาะแล้วก็คนผู้คุมเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงไปข้างล่างด้วยซ้ำนะคือเขาจะยืนข้างบนนี้แล้วก็ตะโกนแบบเดิน move อะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือนสั่งให้ทาสเนี่ยเดินไปก็คือเป็นช่องนี้ที่เขามาสั่งการเขาบอกว่าเนี่ยคือมันก็จะ
จะเชื่อมเนาะแต่ว่าเขาก็ปิดไปแล้วก็คือเขาจะเชื่อมมาตรงนี้ แล้วก็ผู้หญิงก็จะมาตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นประตูแห่งการไม่หวนกลับมาก็คือเขาก็จะออกไปก็เดี๋ยวพี่กลอรี่เขาจะพาเราไปดูอันใหม่ที่สร้างมาให้ดูว่า The Door of No Return เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง And this is the female punishment cell for the females who were resisting rape from the British officers. They punish them here in this room. They punish them for 7 days. The door was here to lock them from here. And then this is where they received their lives and air. And they were fed once a day too here and this side of the thigh or the tongue. No, they just punish them. อันนี้จะต่างจากของผู้ชายเนาะที่ยังมีช่องอาหารช่องอากาศอยู่ของผู้ชายก็จะไม่มีช่องพวกนี้ละก็คือลงโทษคือตายผู้หญิงก็ยังแบบเป็นการทรมานเฉยๆก่อน Alright, so we have 2 female slave dungeons. All of them are the same. We are just going to use just one of the female slave. So โอเค just this เดี๋ side. ยวเราจะเข้าไปดูที่ขังทาสของผู้หญิงกันบ้างว่าเขาเป็นอยู่กันยังไงเนาะก็จะเห็นว่า female slave dungeon โอ้เข้ามาเขาอย่างแรกเลยคือเห็นแบบที่ไว้อะไรเยอะมาก It's not big like a male dungeon. No, it's not big like the male dungeon. So 150 women here. 150? Yes, 150. They're making it 300. So the same that the condition the men were facing on the floor, the same conditions the women were also facing. They sleep on this floor, they eat, they urinate, and do their monthly flow. You understand the monthly flow? Menstruation. Oh, menstruation. On the floor. On the women. Yeah, so the 3 holes here are their only source of light and ventilation, just like the male dungeon. The female also suffered the same fate. ก็มีพวงเขาเรียกว่าอะไรอะไว้อะไรเยอะมากนะอันนี้ก็คือมีคนเขียนจดหมายเอาไว้เนาะ จะแปลให้ฟังเพื่อรำลึกถึงดวงวิญญาณที่อดทนพยายามต่อสู้ แล้วก็เบิกทางให้กับพวกเราในทุกวันนี้ตำนานของการมีชีวิตอยู่ของพวกเขาเนี่ยจะอยู่ในดวงใจของเราตลอดไปและการกระทำของพวกเขาเนี่ยก็จะอยู่ในดวงใจเราขอให้อยู่อย่าง rest in peace นะพักผ่อนให้ สงบ ก็ขอให้สงบแล้ว to our forbearer น่าจะแปลว่าสำหรับคนที่อดทนมาก่อน ลึกซึ้งมากๆเขาจะพาเราไปดูประตูที่ไม่มีทางหวนกลับ ก็คืออันนี้ ใช่ดอกนุน The original door, they don't have been replaced, expanded. The door used to be small and narrow like this side here, designed for just one person at a time. So the moment you pass through this door, you are not coming back again. So when they pass through this door, they are being sent to Jamaica, Troubadours, North Carolina, South Carolina. This is where they were being passed. When they pass through here, the ships are already there waiting for them. Not everybody can make it to this door because it takes a stronger person to survive the treatment from wherever they capture you to the dungeons and to make it here. Now when you lose this door, you lose your name, you lose your wish, you lose your identity. You are not going to trace back your roots again. Because if they capture them as a family, the mother is sent to Jamaica, the father is sent to North Carolina, and the babies are sent to Venezuela. Millions of Africans use the side of the door and never return back, but we are going to use the same door and we are going to come back. So there's the door of no return. คนลุกอีกแล้ว คนลุกอีกแล้ว เขาพูดดีจังอ่ะเฮ้ยเขาให้เราเดินผ่านด้วย เขาเล่าประมาณว่าแบบมันคือประตูที่เมื่อทาสในสมัยนั้นนะออกมาแล้วอ่ะเราจะเป็นคนที่ไม่มีชื่อไม่มีสัญชาติไม่ใช่อะไรหายไปหมดเลยไม่มีตัวตนอยู่ก็คือเราก็จะเดินทางอย่างไม่หวนกลับมาอีกอะไรเงี้ยอย่างคิดดูพ่อไปเซาท์แคโรไลนาลูกไปอีกที่นึงอะไรเงี้ยก็จะกระจายกันไปแล้วก็ไม่มีทางกลับมาอีกแต่เขาบอกว่าแต่พวกเราเนี่ยจะใช้ประตูนี้แหละกลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาก็เปิดปึ้มมันก็ให้เราเดินข้ามมาพูดดีมากนี่
So when they walk out from here, so capture the sea water that is far there. The sea water was not far. The sea water was all over here. So when the big ships come, the big ships couldn't come here because when they come, they will start. So there was a lot of rocks here. Now they will use a smaller boats such as the ones there to send them to the ships. And inside the ships too, they were treated horrible. They were packed. You know how sardines were packed. That's how closeness they were in the ships. They were also shackled with chains, tied with chains on their neck and leg in the ships. And today the place is called the White Man's Beach. White Man Beach. Yes, because of the activities, they named this beach after them. Today is a fishing harbor for the locals. So these are the locals here in Africa, fish here. Now there's another interesting door, the Door of Return. The meaning of the Door of Return was that 26 years ago, that is 1998, 2 skeletons were exhumed from their graves, one from Jamaica known as Madame Crystal, and the other one from New York known as Samuel Jackson. Now they brought them back here to this place, accompanied, like how the ancestors left here. The reason why they brought them here was that out of the millions of the enslaved African that passed through here and never returned back, they used them to break the chain of the Door of No Return. So this time around we have the Door of Return. So when they brought them here to the door, there was a festival known as Emancipation Day, which means that wherever we travel today, we must remember where we come from, return to our roots. That is why we have the Door of Return here. At first, it was not have the Door of Return, but about 26 years ago that we had the Door of Return. But today, every year around July to September, Ghana receives a larger number of the diasporas from the USA or the Caribbean to finally return back to their roots again. That's why we have the Door of Return, in which we are also going back to the same door. And ladies and gentlemen, we are going back, and I say welcome to Kipper's Castle. Now let's move in and then let's conclude with the tour. น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลเลยเหรอ ถึงว่ะ ลูกหลานเนี่ยเขาก็จะกลับมาที่นี่กันเยอะมากๆแล้วเขาก็จะผ่านประตูนี้แหละ ก็คือประตูที่เขาจะกลับมาที่บ้านอีกครั้ง โดดเด่นดังแค่ไหนเป็นคนมีชีวิตดียังไงเขาก็จะไม่ลืมเป็นรากเหง้าของตัวเองว่าเขาเนี่ยมาจากที่ไหนก็คือประตูแห่งนี้ ทุกคนขนลุกเขาก็เลยแปะประตูนี้ว่าเป็นประตู Door of Return นะคะประตูแห่งการหวนกลับมาเขาก็เลยให้เรากลับไปแล้วก็ Welcome to Cape Coast อีกรอบหนึง So welcome back to the castle. And then we see Aquaba, our local language in Ghana here. Aquaba. Aquaba means welcome. มีกิมมิกอีกละก็คือเขาให้เราเดินเข้ามาแล้วเขาให้เราอ่านป้ายนี้ว่า Aquaba ก็คือเป็นคำพื้นเมืองที่แปลว่ายินดีต้อนรับแล้วเราก็ต้องพูดกลับไปว่า Medasi แปลว่าขอบคุณนะและนี่แหละก็คือการจบทัวร์ของเราที่เคปโคดThank you So let's watch this. Is a source of hope. It reminds us that as bad as history can be, it's also possible to overcome. Thanks, everybody.และชายทะเลที่เราอยู่ในวันนี้ก็คือทะเลเดียวกันที่ในอดีตเรือของทาสล่องผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกจากประเทศกาน่าไปสู่โลกใหม่ที่เรียกว่าอเมริกาในช่วงเวลาที่หดหู่กว่า400ปีมีทาสคนดำกว่า12ล้านคนถูกส่งออกไปแต่มีเพียง10ล้านคนเท่านั้นที่รอดชีวิตและก้าวเข้าสู่ดินแดนใหม่ได้นี่คือเรื่องราวที่ไม่อาจลืมเลือนของสถานที่แห่งนี้ค่ะแม้เรื่องราวในอดีตจะโหดร้ายแต่ในปัจจุบันทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นและเราก็หวังว่าเหตุการณ์ในอดีตจะไม่เกิดขึ้นซ้ำอีกไม่เพียงแค่เรื่องของทาสนะคะแต่ยังรวมถึงการกดขี่ทุกรูปแบบที่ยังคงมีอยู่บนโลกใบนี้สถานที่แห่งนี้จึงเป็นบทเรียนในอดีตที่สอนให้เราเห็นถึงเสรีภาพของความเป็นมนุษย์ว่าทุกชีวิตมีค่าและไม่ว่าใครก็ไม่ควรถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน
แต่ว่าคลิปหน้าเราจะเดินทางจากกาหน้าสู่โตโกเข้าใกล้จุดเริ่มต้นของวูดูกันมากขึ้นกับการสำรวจตลาดค้าสัตว์วูดูที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่นี่จะมีอะไรแปลกตารอเราอยู่บ้างมาร่วมเดินทางแล้วก็เปิดโลกนี้ไปด้วยกันค่ะ